สวัสดีครับพ่อพี่น้องผู้กำลังรับชมช่องบ้านในตะวันนะครับผมอยู่ทั้งรถนะครับขับรถกำลังสิไปเบิงแข่งเรือนะครับแข่งเรืออยู่อำเภอสตึกนะครับอำเภอสตึกบุรีรัมย์นะครับมีการแข่งเรือยาวนะครับแข่งเรือยาวกำลังจะเดินทางไปนะครับจอดพักเซเว่นนะครับอยู่ปั๊มน้ำมันนะครับแวะซื้อของเซเว่นนิดนึงนะครับเดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศนะครับอยู่สนามแข่งเรือให้เบิ้งน้ำนะครับถ่ายคลิปไปแปลกๆเบิ้งนะครับถ่ายแต่งัวอะไรนะครับเนาะกับมือนี้สิถ่ายเป็นบรรยากาศอยู่ในงานนะครับอยู่ในสนามแข่งเรือนะครับอาจจะมีเรือให้เบิ้งจักเที่ยวนะครับจักเที่ยว2 เที่ยวแต่ว่ามันเป็นโทรศัพท์ถ่ายนะครับอาจจะบ่ชัดปานใดเด้อพี่น้องแต่สิถ่ายบรรยากาศอยู่นำงานนั่นแหละให้เบิ้งแน่นะครับก็คอยติดตามกันนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่ติดตามช่องบ้านในตะวันนะครับเนาะนะครับเขามาฮอดแล้วนะครับเขามายางเลยนะครับยางทุลักทุเลนะครับคนหลายแห้งนะครับคนหลายแห้งนะครับเบิ่งบรรยากาศเต็มเลยเบิ่งครับตัวนี้แม่น้ำมูลนะพี่น้องแม่น้ำมูลแดดกระแดดเอานะครับเรือเพิ่นพระท่านแข่งนะครับจะผมกับผ้ายางเบิ้งไอ้ของที่เพิ่นขายอยู่นะบริเวณงานนะครับโอ้หลายแห่งนะครับสินค้าขายพวกเสื้อผ้านะครับใช้แบบขนมข้าวต้มย้อนแสงแน่นิดนึงพี่น้องนะครับสิต่อมาหอดฟังม่วนแล้วนะครับพี่น้องตัวนี้ก็เป็นในทีมเรือเพิ่นนะครับทีมฝีพายเรือเพิ่นพากันมาพักผ่อนนะครับแล้วก็กองเชียร์เพิ่นขึ้นพากันมากินข้าวขึ้นพากันมากินข้าวนะครับเบิ่งนะครับบรรยากาศเพิ่นนั่งล่อเรือแข่งขันกันนะครับเพราะว่าช่วงนี้เพิ่นกินข้าวกันอยู่พักกินข้าวกันนะครับเนาะที่อยู่ด้านหลังผมนี่เป็นทีมเรือเจ้าแม่ประดูทองนะครับเจ้าแม่ประดูทองนะครับเพื่อนพากันขึ้นมาพักอยู่หม่องนี้นะครับผมกับพอดีผมด้วยกับตัวนี้แฟนผมกับลูกสาวผมนะครับกับนางนงรักชาวสวนนะครับเพื่อนมานั่งถ่ายอยู่นี่คือกันนะครับผมไปเข้าห้องน้ำเสียงดังในตัวนี้ชาละวันซิงลิโอบอกว่าโมเมนประดูทองแต่คือใส่เสียลิโอนะพี่น้องนะครับเบื้องนี่ครับทีมงานนะครับทีมงานมาทำกันนะครับนี่นางนงรักชาวสวนนะครับน้องกันดาหยิบแนวกันนะเจ้าของกัญจนาฟาร์มนะครับมาเชียร์เรือนะครับมาเชียร์นี่ทุกสนามเลยเจ้า4-5 2-3 อาทิตย์มานี่นะครับเนาะนี่ทีมงานตัวนี้ทีมงานประดูทองนะครับฝีพายประดูทองนะครับขึ้นมาพักนะครับล่อที่เขาช่วงการถ่ายทอดสดพี่น้องเอานะครับอยู่ข้างหน้าผมนี่เป็นตัวเรือเจ้าแม่ประดูทองครับเจ้าแม่ประดูเงินนะครับเพราะเรามีตรวจสอบคุณสมบัติทุกเรื่องครับผมตรวจสอบมาลงไปเบิ่งนิดหนึ่งนะท่านผู้ชมครับครับเราจะพบกับเพศเนรมิตเอานะครับนี่คือตัวเรือประดูทองนะครับลำอยู่ติดฟังเลยนะครับที่อยู่ข้างนอกเนี่ยเป็นเรือประดูเงินนะครับมันจอดสลับกันนะครับเรือประดูเงินนะครับน้ำแดงครับถึงร้ายจากหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งจังหวัดตัวนี้เป็นเรือประดูทองนะครับเป็นเรือประดูทองจะพบกับเพศผมพายางเบิ่งแป๊บหนึ่งนะครับถ้าดูตัวเรือประดูทองเทพวชิรวิทย์ราชสีห์เมืองปทุมร่องน้ำดำเนินครับและตามด้วยเรือโลหะครับหรือว่าเรือท้องถิ่นเจ้าอายุจะพบกับประมงเทวาตัวนี้เป็นเจ้าแม่ประดูทองนะครับของกองทัพเรือนะครับ
โลหะจากกระโดดครับ โอ้เสียงดังไงเด้อ ครั พี่ บ น้อง ยังไงก็ขอความเมตตาใส่เสื้อ ใกล้ปากกะโหล และลำไหนที่ได้เสื้อไปจากไทยพีบีเอสขอความเมตตาช่วยใส่ด้วยครับธรรมเนียม ตอนนี้นะครับลูกเรือกับเตรียมตัวนะครับเปลี่ยนเสือเพื่อจะเตรียมตัวลงพายแล้วนะครับเดี๋ยว ลำดับที่3ครับ ผมจะเอาคลิปที่เป็นเรือแข่งการลงน้ำนะครับเนาะเพราะไม่รอกันรอทะเบิ้งนะครับเป็นเกี่ยวการแข่งขันนะครับเนาะเดี๋ยวจะบอกว่ามีทายคู่ใดเนี่ย ผู้ชนะเลิศได้รับถ้วยรางวัลพระราชทานภาพไปทั่วโลกขณะนี้แฟนไทยลงบอลที่อยู่ทางต่างประเทศ แล้วก็เตรียม ห ตั ลายว ประเทศก็กำลังรอรับ ลงพายนะครับตัวนี้คือทีมเรือเจ้าแม่ประดูทองนะครับ การมาทาง เปลี่ยนเสือนะครับเปลี่ยนเสือเป็นไทย สื่อ PBA ออนไลน์อยู่นะครับเสร็จประเดี๋ยวครับนะสีขาวที่จอดข้างเวทีครับนะรถที่จอดข้างเวทีบารมีครับขอความกรุณาช่วยขยับให้ด้วยครับ นู่นนะครับไม้พายเพื่อน นะให้ความ ไม้พายกองเอเล่เลยนะครับโอ้ยไม้พาย สามารถจอดได้แต่ เราจักไม้บ่เนี่ย ให้พื้นที่แล้วครับนะครับ เด็กๆจักไม้บ่อันดา ขยับให้ด้วยครับนะรถ ไม้พายเป็นไม้ซักมาส่วนมากก็ไม่ดู ก็จะเป็นสีขาว ไม้พายส่วนมากจะเป็นไม้ประดูเด้อผมว่าเบิ่งแล้วน่าจะเป็นไม้ประดูนะครับ ที่จะใช้แรงงาน นะครับเพิ่นเตรียมตัวลงเรือแล้วนะครับสำหรับเจ้าแม่ประดูทองนะครับเดี๋ยวนี้เพิ่นก็เตรียมติดกล้องนะครับติดกล้องอยู่หลังอยู่ท้ายเรือนะครับติดกล้องเวลาถ่ายทอดสดนะครับมันจะมีภาพไปติดกล้องติดกล้องไว้เห็นย่ามเพิ่นพายนะครับพายเรือออกโตมากนะครับจะได้เห็นหลายๆมุมนะครับเนาะเจ้าแม่ประดูทองนะครับเตรียมตัวจะออกไปแล้วนะครับเดี๋ยวเขาช่วงการถ่ายทอดสดนะครับเนาะเอานะครับตัวนี้ประดูทองเตรียมจองแล้วนะครับแล้วก็อีกลำหนึ่งนะครับตัวนี้เป็นเทพวัชรวิทย์นะครับวัชรวิทย์ผมรู้สึกว่าจะเป็นเรือประเภท40 ปีพายนะครับตัวนี้ก็เตรียมตัวให้กันนะครับเตรียมตัวสีลงให้กันนะครับที่ผ่านไปเนี่ยเป็นเจ้าแม่ธรรมเนียมนะครับตัวนี้ก็40 ปีพายกันมั้งนะครับสำหรับเรื่องนั้นนะครับตัวนี้เทพวัชรวิทย์นะครับเพิ่งกำลังเอาบนบานสารเก่านะครับที่เขาสู่การถ่ายทอดสดแล้วนะครับสำหรับเรือเทพวัชรวิทย์นะครับนะครับเพื่อเดินเอานะครับจุดธูปให้แกเจ้าแม่ย่านางนะครับเนาะแม่ย่านางของเรือนะครับตามความเชื่อของประเพณีคนไทยเฮานะครับเกี่ยวกับการแข่งขันเรือยาวนะครับเรือมันมีความเชื่อเกี่ยวกับอย่างมีเรือแต่ละมีแม่ย่านางของแต่ละลำนะครับเนาะนี่นะครับเจ้าของเทพวัชรวิทย์นะครับโอ้เหลี่ยมๆแน่ด้วยพี่น้องมันแดดนะครับตัวนี้เป็นรอบชิงประเภท40 ฝีพายนะครับเทพวัชรวิทย์นะครับวัชรวิทย์ครับเจ้าแม่ประดูเงินนะครับประดูเงินฟังพี่นะครับวัชรวิทย์อยู่ฟังข้างน้ำเงินนะครับประดูเงินอยู่ฟังแดงนะครับโอ้สูสีเลยครับสูสีเลยโอ้สูสีเลยครับเอาครับเลยครับลุ้นกันผู้ได้สิเขาเอาเอานะครับเทพวัชรวิทย์นะครับเป็นฝ่ายชนะนะครับเที่ยวแรกนะครับสิมีการซับลองน้ำนะครับเอานะครับเป็นเที่ยวกับสายน้ำนะครับระหว่างชลวันสิงห์ลีโอนะครับกับสีสตึกนะครับเที่ยวกับสายน้ำรอบชิงชนะเลิศนะครับเที่ยวแรกสีสตึกชนะมากนะครับตอนนี้สีสตึกอยู่ฝั่งแดงนะครับอยู่ฝั่งแดงนะครับชิงถ้วยพระราชทานนะครับ
สีเลยครับสีเลยโอ้ยชนะลายครับชนะลายโอ้แรงครับแรงครับแรงครับเป็นเรือตัวเรือปัญญาปอนำโชคนะครับตามที่สืบพอหูมากนะครับตามที่เป็นว่านะครับยอดลีนะครับชนะไปเลยนะครับสำหรับสีสตึกนะครับเป็นแชมป์ถ้วยพระราชทานนะครับอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับแข่งเรือเสร็จเรียบร้อยแล้วกำลังเดินทางกลับบ้านครับกำลังเดินทางไปขึ้นรถนะครับผ่านพระองค์ใหญ่เลยนะครับเพิ่นเอาสร้างอยู่นี่นะครับโอ้มันจะย่างไปขึ้นรถคนหลายพี่น้องนะครับอ้าวคลิปนี้ก็เอาซ้ำนี่นะครับเสียงสีเซลล์เนี่ยเด้อพี่น้องเลยขอบคุณที่รับชมนะครับเอาคลิปนี้ก็เอาประมาณนี้สวัสดีครับ